วัสดีค่ะวันนี้นะคะฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักนะคะดีนะที่แม่ดารีบปิดประตูก่อนนะคะวันนี้ฝนทำท่าจะมาแม่ดาก็รีบวิ่งไปปิดประตูทันทีปิดประตูเสร็จก็ขึ้นมาฝนก็มาพอดีนะคะ
ขึ้นมาเหมือนเมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าน้ำไหลนะคะ น้ำไหลปลาก็ขึ้นมาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะโชคดีที่แม่ดาปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ